กันเราขอโอกาสครูบาอาจารย์การให้พรนะพรที่ผมได้บวชมาเนี่ยก็บวชมาก็เพื่อจะทำกิจของพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่วันปีใหม่วันปีใหม่ก็ถ้าเกิดว่าโยมมาขอพรขออะไรหรือให้พรกับลูกกับหลานนะที่กับผมก็เคยมีลูกมีหลานมีมาก็อยากจะบอกกับญาติโยมคนเนี่ยนะว่าขอให้เราตั้งใจในการดำรงชีวิตให้ถูกต้องจะทำอย่างไรกับชีวิตของตัวเองก็ขอให้พิจารณาให้รอบคอบนะไม่ใช่ว่าเป็นหลงตามอารมณ์ความมัวเมาความเพลินกับพวกของมึนเมานะเราเป็นเมื่อคนเรามันอย่างนี้มันวัยรุ่นกันแล้วก็ผู้ใหญ่ถ้ามีก็ติดของมึนเมาเนี่ยให้พยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะให้เกิดมาทั้งที่เกิดมามีชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยเป็นชีวิตที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วก็พยายามรักษาชีวิตเนี่ยของตัวเองให้มันดีนะพยายามรักษาอย่าทำเขาให้ลำบากเลยนะพยายามตั้งดูร่างกายถนอมร่างกายของเขานะอย่าไปเอาของมึนเมาของสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกายพยายามรักษาตัวเองนะการขับรถขับลาดูแลครอบครัวเนี้ยก็พยายามดูแลให้ครอบครัวมีความสุขอย่าให้มีไฟนรกไฟอะไรที่มาไหม้ในจิตในใจของครอบครัวเขาผ่าครอบครัวของตัวเองพยายามดูแลรักษาปัจจัยเงินทองสิ่งของที่ตัวเองหามาทั้งชีวิตเนี่ยให้พอกพูนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะอย่าบั่นทอนให้ครอบครัวเขาลำบากทั้งที่เรามีครอบครัวมีภาระมีที่สิ่งที่เรามีภาระรับผิดชอบมีลูกมีหลานมีอะไรขึ้นมาก็พยายามเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บทองเพื่อการศึกษาให้ลูกให้หลานไปให้มีความสุขและก็ดูแลพ่อแม่ผู้ที่เขาเลี้ยงดูเรามาแต่เล็กแต่เด็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีความรู้มีการศึกษาก็ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขอย่าเพลิดเพลินกับครอบครัวของตัวเองอย่าเพลิดเพลินกับความสนุกสนานในชีวิตของตัวเองจนเกินไปนะแล้วขอให้ดูพ่อแม่ผู้ที่ท่านแก่เฒ่าชราขอให้ปีใหม่สักปีใหม่นี้ขอให้ไปดูแลสักรักษาไปดูแลไปกราบไปไหว้ไปดูแลไปทุกถนอมท่านไปดูว่าท่านอยากได้อะไรอยากได้สิ่งของอะไรเนี่ยขอให้เราไปดูไปซื้อไปหาแล้วก็ที่หลับที่นอนของพ่อแม่ที่นอนเก็บกู้มานานเนี่ยขอให้เราไปซักไปทำความสะอาดห้องหลับของพ่อแม่ที่เคยดูแลให้เราที่เคยดูแลเรามาแต่เล็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้อย่าเผลอเลยกับพ่อแม่นั่นคือพระอรหันต์ของเราพระอรหันต์ที่ประเสริฐของเราที่อยู่ในปัจจุบันเนี้ยส่วนมากเราเผลอเลยกันไปเสพสุราพวกที่ผิดศีล5นะเสพสุราพวกไปดื่มของมึนเมาที่จะทำร้ายร่างกายของตัวเองให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีจิตที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์มีความกตัญญูกับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะและขอให้มีและก็ให้เราทุกคนตั้งใจทำงานโดยสุจริตโดยโดยที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและขอให้
เราตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบเพื่อครอบครัวของเราให้มีความเจริญที่ยิ่งขึ้นไปที่เราจะทำอะไรกินอะไรทำอะไรก็ให้มีสติมีปัญญามีความระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งนี้สมควรไหมสิ่งนี้ที่จะทำไหมสิ่งนี้ทำแล้วมันผิดไหมสิ่งนี้ทำแล้วมันเดือดร้อนกับครอบครัวไหมให้เราพิจารณาก็พยายามเปลี่ยนแปลงในชีวิตของปีใหม่ให้ดีๆเพราะปีใหม่นี้มันเป็นปีใหม่แล้วขอให้เปลี่ยนแปลงชีวิตดูชีวิตเบื้องหลังของเราว่าเบื้องหลังของเราทำอย่างไรมันเป็นอย่างไรมันราบรื่นดีไหมมันสะดุดตรงไหนให้เรามาพิจารณาในปีใหม่นี้ในปีใหม่นี้เราจะเริ่มต้นใหม่ทำกับครอบครัวให้เรามีความสุขอย่างไรทำให้พ่อแม่ของเรามีความสุขอย่างไรควรจะดูแลพ่อแม่ของเราอย่างไรซึ่งเป็นพระอรหันต์ของเราไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะไปดูแลสิ่งที่ไม่สมควรจะดูแลการขอพรกับปีใหม่นี้ที่เราจะไปขอพรกับพระก็ช่างก็ไปขอพรเพื่ออะไรเพื่อกำลังใจที่จะเกิดขึ้นเพื่อเราทุกคนก็คิดว่ามันจะเป็นบุญเป็นกุศลแต่บุญกุศลนี้มันต้องเกิดจากจิตจากใจของเราทั้งนั้นเราทำดีก็ได้ดีถ้าเราทำชั่วก็ได้ชั่วไม่ให้คนอื่นมาโดนบันดาลให้กับเราได้เนี่ยสิ่งสำคัญตัวนี้เราต้องรู้ในสิ่งสำคัญตัวนี้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้เราได้ดีหรือได้ชั่วเราก็ต้องมีปัญญารู้ในข้อนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เรื่องพระสงฆ์ของเราเหมือนกันที่ก็ได้บวชมาในพุทธศาสนาก็ปีใหม่ของเรานี้ก็ขอให้เราพระสงฆ์ของเราที่ได้บวชมาในพุทธศาสนาก็ขอให้มาปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าไปคิดในเรื่องของโลกให้มากนักเรื่องของกามให้มากนักเรื่องของกิเลสตัณหาให้มากเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรขอให้เราได้เข้าใจได้รู้บ้างว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ละท่านไม่สอนให้เอาแต่ส่วนมากของเรามันก็เห็นมีการเอากันมากตามกิเลสตัณหากันมากไม่ค่อยจะละไม่ค่อยจะเพิกถอนพวกกิเลสตัณหาให้ออกไปมากของเราก็ลุ่มหลงมากเราก็ต้องเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อให้มีสติปัญญาระลึกให้เห็นเหตุเห็นปัจจัยที่มันจะทำให้เราทุกข์ในโอกาสนี้แต่ผมก็ไม่มีอะไรมากผมก็ขอโอกาสได้พูดแค่นี้